ย้ายไปจังหน่อยก็ได้เอานี่นะอันนี้เราถ่ายรูปกันอันนี้ถ่ายรูปใครก็ได้ไม่ตัวที่สองสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ไงทุกข่ายทุกชุมรมนะครับน้องสวัสดีคุณเขามารับชมคลิปนะครับมือนี้ก็มีโอกาสดีครับผมพอดีอาจารย์วัดเป็นโทรมาบริปะทะกันโดนแล้วแล้วอาจารย์บอกค่อยว่างเลยเพิ่นก็เฮ็ดงานนี่แหล้วบางทีเพิ่นว่างเพิ่นโทรมาผมก็บ่ได้รับผมก็เฮ็ดงานด้วยกันมื้อนี้ว่างตรงกันครับได้ฟิชเจอริงกันแท้ละมื้อนี้เอาตัวใดมาอาจารย์มื้อนี้บอกมาบินคือเก่าแหละครับเอามาบินออกมาเนาะได้เท่าไหร่จักตัวอาจารย์23หลังจากที่ฝนบ่หยุดตกมาเนาะนั่นก่อนหน้านั้นฝนตกเกือบบ่อาทิตย์มีมื้อนี้มีก็มื้อคืนเดี๋ยวบ่ตกเนาะอาจารย์แต่ก็คืมคือเก่าทุกมื้อโอเคครับไปลุ้นไปติดตามกันครับเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งสภาพไม้นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์วัดไปหอยตัวนะครับเด้อนี่เบิ่งโสมหน้าเจ้ามาบินใกล้ๆกันครับอุ้ยยังรอหัวเถือกโศกโซนขนาดได้ของเพิ่นบินย่างเดียวสายบินเนาะนี่นะครับสภาพม้าก็สิเป็นในเขตอำเภอบางพี่นะครับเนาะเป็นที่โล่งที่เขาเจ้าถมปลาปือเฮ็ดสวนนะครับนี่ครับสภาพไม้เดี๋ยวผมสิให้อาจารย์วัดหอยต้นมะขามเทศข้างหน้าพุ่นนะครับต้นที่2นะครับเด้อส่วนแต่เพชรน้ำโชคผมก็สิเอาต้นแรกเอาไว้รอให้กันขันนะครับเนาะน่าสิมีนกอยู่ครับพอดีอาจารย์มาเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าสิมาเก็บตัวไม้ริวตันเพิ่นว่าเพิ่นว่าถือรุ่มเพิ่นว่า3รุ่ม1เพิ่นว่าขี่ผักคือเก่าโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ต้นนะครับเนาะเดี๋ยวจะติดคลิปเจ้ามาบินนี่แหละครับมื้อนี้ไปลุ้นไปติดตามกันเบิ่งครับว่าสิได้โตบ่มีล็อกอยู่บ่ล่ะเว้ย
มาบินแม่น พูดหน้าตานะ มันแล้วครับผู้สนับปีกเดือนผู้สนับปีกเดือนโดนเอ้ยเป็นยังไงอาจารย์อะไรดีตีตะไลไม่จากคุณเนาะอาจารย์มาตีตะไลไม่จากคุณเนาะ แม่น มาเขาวับเลย เสียงหน่อยวับเป็นเสียงหน่อยเนาะฟังแล้วเสียงหน่อยแน่นอน แต่ว่ากับเสียงกล่องดีเสียง เจ้ายังก็จัดมือนี่ มาบินครับมาบิน มาบินอาจารย์วัดจัดเรียบร้อยแล้วครับผมยังย่านเขาตัวของผมอยู่ เรียบร้อยครับ1 แต้มสลองเสือไม้พร้อมพันลังให้พี่น้องเบิ่งได้ไหมอาจารย์เสือไม้หมานขนาด เหยียบพลาดไปตัวหนึงมื้อเช้าครับผม เนี่ยขาดไปตัวหนึง พลาดไปตัวหนึง ฟังข้างเดียวกันตัวผ่านไปเจ้ากันเมื่อกี้นี่ไหม แม่นประมาณนั้นของ โอเคครับจับไปให้พี่น้องมึงน้ำสวยยิ่งหยอกค่อยๆยิ่งหยอกไปก่อนแล้วข้ามหนา หอดขาปั๊บ นี่บัวแตง บ่มีคนเอาคน ลอยเดี๋ยวร่วมกันเลยอาจารย์ 24 24แล้วครับจะมาบินครับ มาบิน เขาใส่คู่ผมเอาไปใส่ให้พี่น้องเบิ่งที่แรกว่าสิเข้าไปข้างในเลยครับสิไปตามริวเนาะอาจารย์เนาะแต่มันแดดแห้ง แห้งปวด เลยมาทำแดดที่แถวๆคลองมาสั่นอบอุ่นมันมีแดดเลย มันมีอีกตัวหนึงเนี่ยสั้นกลาง มันมี3 ตัวตัวหนึงทิ้งเลยไปพุ่น2 ตัวอยู่ แม่นตัวหนึงขั้นแม่นเขาไปนั่นได้ นะเดี๋ยวเอาเฉลยอาจารย์วัดให้พี่น้องเบิ่งเฉลยเจ้ามีดมาบินเนี่ยเนาะอู้ยางแจ่มเลยครับ เสียงนิดหน่อยนะครับอู้ยข้ามหลายขนาดพี่น้องเอ้ยบางเรื่องข้ามนักขนาดนี่แหละครับ อาจารย์วัดเพิ่นจัดแล้ว1 แต้มนะครับเนาะเรียบร้อยละเรียบร้อยละ เรียบร้อยแล้วครับผมตัวไม้อาจารย์วัดเพิ่นว่าริวนะ จักริวเถื่อนหรือริวเทียมบ่ได้ใส่ไม้พี่น้องเอ้ยใส่หลังคาเลย แต่ว่ากล้องบ่ฮู้จะเห็นบ่อยู่ว่าหันเนาะตอนมันลั่นเนาะมันขึ้นมาเหยียบพี่ แต่ว่ามันบ่ลั่นผมยางไปไล่โอ้โนริมอยู่เนาะยังลั่นแล้วตัวนี้สิให้อาจารย์นัดไปขังไว้มึงครับว่ามันเป็นริวตันบ่ริวเดี๋ยวพาชมซะเลยเด้อครับว่าเป็นจังไดจะเป็นน้ำโชคจัดครับผมแล้วก็เจ้ามาบินกับจัดคนละ1 แต้มมื้อนี้พอดีแล้วเวลาเบิดพอดีผมก็สิดีเดี๋ยวเฉลยให้เบิ่งก่อนซั่นนะมาจะมาจับหน่อยตกปลาดีกว่าขอตัวหนึงตัวนี้อยู่ตันขอเลยตัวเนี้ยเอาล่ะตกปลาเปล่าเหรอ เป็นนะ เอาไปทำงานนะเอาไปทำงานมาแบบนี้ เราไปช่วยว่าก่อน ว้าวขอตัวนึงเลือดตัวเดียวนะเดี๋ยวตัด
ถือโตเลย ตัวนิวตันหรือว่าจะเป็นตัวนั้นเท่านั้นล่ะ เนาะกูเจ้าเก็บข้อมันเบื้องล่างข้อ ความเม็ดน้อย เม็ดน้อยขนาดนกตัวบ่ใหญ่เนาะข้ามบ่หลายข้ามบ่หลายยกด่างดูแต่ว่าดาดสมดีครับแต่ว่าตัวผู้อะล่ะแม่นบ่ ห่างกันเรื่องห่างทั้งนิ่มเลยเรื่องห่างทั้งนิ่มเลย จะไปว่าไหนเลยไปว่าไหนเลยต้องขังมันทุกคน วันละวันเดียว ดูแลเขาผู้สาวว่าวะจะโลหิตดูแลดูแลหาเป็นผู้สาวโอ้ยหางมุนมันเหรอ ยังนกว่าท่านอีกเก็บยังนกอยู่ แต่มันคู่สูงเลย นั่นวะ ดูแลเขาดูแลเทคแคร์เขาดูแลเทคแคร์เขาโอเคครับมันเป็นเพราะว่าถือว่าเป็นเป้าหมายที่ตามเนาะให้เราอาจารย์วัดไปขังเลยทุกวันถ้าเป็นริวตันเพราะว่าอาจารย์วัดเป็นเห็นริวตันอยู่นี่ว่ามันเขาของเพิ่นเนาะรถพาดบ่มือนี่ก็ตบพาดแต่ว่าคงจะได้แต้มหนึ่งนี่นะครับเก็ดข้อยังแตกเลยครับพี่น้องเก็ดข้อยังน้อยๆเลยครับเก็ดข้อทียิบเลย ติดน้ำโชค อันไหนหนึ่งแต้มบ่ได้ติดชิปเนาะบ่ได้ใส่ไม้นะครับเนาะเพราะแบตมันก็สิเบิดโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเลยนะครับเด้อผมก็อาจารย์ว่ากสิลาพี่และน้องไว้ซ้ำนี้เอาไว้คลิปหน้าโอกาสหน้าพอกันใหม่แล้วได้ฟิชเชอริงกันใหม่แล้วคุณไม่ได้หยุด โอเคครับสวัสดีครับมันๆแล้วครับมื้อนี้คนละแต้ม หมดแล้วมันก็สิดึงเนาะ โอเคเรามาพอดละผมก็สิพอดแล้วผมจะรับเรื่องน้อยทั้งเดียว ทั้งนิ่มทั้งห่าง เนาะโอ้ยตัวเมียก็คักกัน เนี่ย